เคยได้ยินกันไหมคะคำว่าขวัญเอ้ยขวัญมานะคะโอ้ยต้องรับขวัญเด็กคนนี้นะคะวันนี้เราจะมาคุยกันว่ามันคืออะไรค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Talk Sense by Diary นะคะอย่างที่บอกกันวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการรับขวัญนะคะว่ามันคืออะไรเพราะว่าอย่างการเนี่ยเป็นเด็กรุ่นใหม่ตั้งแต่เด็กเลยก็จะได้ยินคำว่าโอ๊ยจะไปโรงเรียนอะไรนะเหมือนกับเกิดอุบัติเหตุมาแล้วก็ต้องรับขวัญกันหน่อยอะไรอย่างเงี้ยหรือตอนที่ไปต่างประเทศแล้วกลับมาแบบไปอยู่นานๆอย่างเงี้ยแล้วกลับมาประเทศไทยอย่างเงี้ยก็จะบอกว่าอุ๊ยต้องรับขวัญนะอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกเราก็งงว่าแบบการรับขวัญคืออะไรอย่างเงี้ยบางคนก็บอกเหมือนกับเป็นการแบบบอกเทพต่างๆแถวเนี้ยที่อยู่ตรงแอเรียเนี่ยว่ากลับมาแล้วนะเด็กคนนี้กลับมาให้ดูแลด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยจริงๆไม่ใช่เลยสักอย่างเดียวความหมายของขวัญในอดีตกับขวัญปัจจุบันนี่แม่งคนละเรื่องเลยบนหัวใจปะเรื่องไม่ใช่บนหัวเรามี2ขวัญมีขวัญเดียวขดที่เขาพูดคือขวัญเดียวหรือ2ขวัญจริงๆคืออะไรรู้ป่ะไม่ได้ประเทศไทยที่มีประเทศเดียวด้วยนะคะคนจีนมีนะคะมีตั๋วยาด้วยขวัญเนี่ยโดยปกติเนี่ยเขาหมายถึงว่าเด็กตกใจแล้วมันจะทำให้เลือดลมตีกลับดังนั้นเนี่ยมันจะไปอยู่ที่ศีรษะหรือปลายเท้าทีนี้คนจีนเขาจะมียาตัวหนึ่งเลยสำหรับเด็กเวลาที่ตกใจหรือว่าขวัญหายที่เขาเรียกนะขวัญอะไรนะขวัญหนีดีฟอลอะไรเงี้ยเวลาตกใจมากๆหัวใจมันจะทำงานผิดปกติพอหัวใจทำงานผิดปกติการเดินของเลือดก็จะผิดปกติสมองจะมีผลทันทีวิธีที่เขาทำเนี่ยเขาจะมียาตัวหนึ่งไปพอกอยู่ใต้ฝ่าเท้าถ้าเป็นผู้ชายฟอกข้างขวาเป็นผู้หญิงพอกข้างซ้ายแล้วเวลาพอกยาเนี่ยเขาจะพอกไว้ข้ามคืนแล้วเขาบอกว่าเนี่ยมันดูดขวัญก็คือมันจะดูดให้เลือดกลับไปวนเหมือนเดิมดังนั้นเนี่ยคนจีนเนี่ยเขาจะมียาตัวนี้เลยเขาเรียกว่ายาเอาไว้รักษาขวัญก็คือจริงๆก็คือการตกใจของคนนั่นแหละเพราะว่าพอตกใจปุ๊บเราจะสังเกตเวลาเราตกใจหรือเราช็อกสั่นบางทีแบบหัวใจเราจะทำงานผิดปกติดังนั้นเขาจะมียาตัวนี้ซึ่งโดยปกติพื้นฐานเนี่ยเด็กเล็กๆอย่างสมมติไปฉีดยาอย่างเงี้ยโอ้ยขวัญมาหรือว่าอย่างบางทีเด็กหกคันล้มเขาก็จะตีพื้นแล้วบอกขวัญกลับคืนมานะลูกคนโบราณเขาจะทำอย่างนั้นคือเขาแค่อยากให้เด็กรับรู้ว่าอย่าตกใจเพราะไม่งั้นเนี่ยพอตกใจแล้ว1ไข้ขึ้น2นอนฝันร้ายใช่ซึ่งพอเด็กเป็นแบบนี้แล้วไข้ขึ้นเนี่ยมันจะทำให้สมองเขาผิดปกติในเมื่อเขาโตขึ้นคนโบราณจึงเน้นเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเพราะเหมือนกับตอนเด็กเป็นช่วงเวลาที่แบบอ่อนแอที่สุดอย่างที่มาก็จำได้อย่างที่มาเคยให้คำแนะนำหลายๆคนที่เขามาปรึกษาอย่างเงี้ยว่าแบบลูกเขา4-5 ขวบแล้วแบบทำไมถึงช้าผิดปกติทำไมถึงมีปัญหาบางคนเนี่ยมาถามเลยว่าตอนท้องอยู่ไปกระแทกอะไรใช่ไหมถ้าจำได้ใช่แล้วเขาก็บอกว่าเขาเคยเดินชนขอบโต๊ะแล้วกระแทกเด็กซึ่งแบบตอนนั้นคือใกล้คลอดแล้วแต่เขาก็มองว่าลูกเขาออกมาปกติไม่เป็นไรแต่มาบอกว่ามันการกระแทกนั้นมันทำให้แบบเลือดลมหรือการไหลเวียนต่างๆมันไม่ดีก็มีลูกของลูกศิษย์ที่เขากระแทกแค่หูช้างของรถไอหูกระจกรถข้างกระแทกเข้าไปตอนนั้นเข้าหน้า8 เดือนแล้วล่ะเด็กก็เต็มแล้วหัวกระแทกปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคือพอลูกเขาคลอดออกมาลูกเขาเป็นคนที่ไม่มี sense of fashion ไม่สามารถมีอารมณ์ไม่เคยเข้าใจความรู้สึกอารมณ์ของคนอื่นไม่เคยเข้าใจเพราะอะไรเพราะมันการกระแทกนั้นมันไปกระแทกโดนส่วนใดส่วนหนึ่งของสมองเด็กลักษณะแบบนี้การแพทย์ปัจจุบันไม่ตรวจไงมันเหมือนที่เราบอกว่าไหล่2 ข้างไม่เข้ากันมันก็ทำให้นิสัยไม่เหมือนกันซึ่งตรงเนี้ยต้องบอกเลยว่าแพทย์แผนปัจจุบันก็ไม่เคยรู้ไงแพทย์แผนปัจจุบันก็จะแค่เจาะเลือดรักษาดูเขาไม่เคยรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยร่างกายกับจิตใจมันต้องไปด้วยกันถ้าร่างกายผิดปกติใจก็จะผิดปกติด้วยทีนี้คนโบราณเนี่ยพอมันเกิดเหตุแบบนี้เราจะสังเกตว่าอย่างสมมติว่าเด็กตกอะไรช้ำเขาจะให้กินเหล้าผสมน้ำตาลใช่ไหมอันนี้1 อันละ2ใช่ถ้าอยู่ในช่วงไม่เกิน3 ขวบเขาก็จะเอายาตัวที่ม้าบอกเนี่ยไปพอกที่ฝ่าเท้าของเด็กทีนี้ก็ต้องรับรู้ตรงนี้ก่อนว่านี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับอีกอันนึงเรามาเข้าจุดที่ว่าถ้าเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นล่ะเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นเรียกขวัญแบบอะไรนะบางคนคือแบบไปโดนอะไรมาแล้วตกใจมากที่คนโบราณเขาเรียกว่าเดินไปแล้วโดนลมเพลมพัดทีนี้มันมีจริงอันนี้ถามว่ามีจริงไหมมีจริงต้องบอกว่าวิทยาศาสตร์ยังไปไม่ถึงแล้วกันนะเอาเป็นว่าอันนี้คือความเชื่อก็ใช้วิจารณญาณกันเองก็คือต้องบอกว่า
อย่างสมมุติว่าเดินไปแล้วไปเจอลมเพลลมพัดเด็กอยู่ๆนอนอยู่เฉยๆก็ตัวร้อนขึ้นมาเฉยๆก็ป่วยนะคะคนโบราณเนี่ยเขาก็จะมีวิธีแก้นะคะวิธีแก้ง่ายๆอย่างสมัยตอนมาเป็นเด็กนะคะอย่างมีน้องนนท์อย่างเงี้ยจ๋าก็จะแบบบางทีเอานนท์ไปเดินเล่นไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วไปโดนลมเพลลมพัดมาอะไรอย่างเงี้ยไข้ขึ้นสูงเรากลัวเด็กชักใช่คนสมัยนี้ก็จะกินยาใช่กินยาลดไข้แต่เราจะสังเกตว่าหลายๆครั้งน่ะกินยาแล้วเด็กก็ไข้ไม่ลงทำยังไงดีนะคะสมัยเราคงง่ายใช้น้ำมนต์พระพุทธเจ้า แต่สมัยก่อนนะไม่ได้เวลาม้าน้องนนท์โดนลมเพลลมพัดวิธีทำคืออะไรต้องไปหาหินตรงทางสำแพร่งแต่เป็นหินกรวดก้อนเล็กๆนะเอามา7ก้อนกระดาษแดงนะตัดเป็น7แผ่นตัดเป็นรูปทรงตัดเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆ7แผ่นเล็กๆดอกไม้7สีดอกไม้ให้ครบ7สีขาวแดงเหลืองชมพูม่วงส้มเขียวครบ7สีแล้วก็ขี้ทูบที่เราจุดไหว้พระแล้วเป็นตกๆอยู่กองๆนะจากแท่งที่เราปักแล้วก็เอาใส่ลงไปแล้วก็บอกว่าเวลาพูดก็บอกว่าขออำนาจของพระรัตนตรัยขอขี้ทูบมาเป็นยาช่วยสร้างน้ำเนี้ยให้เป็นน้ำมนต์เรียกขวัญของลูกข้ากลับมาแล้วเขาก็จะเอาไปให้เด็กกินแล้วก็ไปล้างหน้าเช็ดตัวแล้วก็หายไม่รู้เหมือนกันทำไมหายแต่แม่งหายรู้แค่นี้กรณีน้องเหนือของพี่ฮันนี่ใช้วิธีใช่ลูกของลูกศิษย์คนหนึ่งที่อยู่ทางเหนือก็แบบไปวิ่งเล่นทุ่งนาอย่างเงี้ยแล้วก็กลับมาก็ป่วยแม่ก็งงว่าแบบปกติมึงแข็งแรงมึงออกไปเล่นกับเพื่อนมาเป็นหลายปีไม่เห็นเป็นไรเลยทำไมวันนี้อยู่เฉยมาป่วยเขาเลยปรึกษามาแล้วเขาอยู่ต่างจังหวัดไงแล้วจะส่งน้ำมนต์ไปหรืออะไรอย่างเงี้ยก็แบบยากทำแบบนี้แหละง่ายก็เลยแนะนำเขาไปเขาก็ทำกับลูกเขาแล้วก็ดีขึ้นคือต้องบอกว่าเวลาเราทำแบบนี้ค่ะมันเป็นความเชื่อเนาะแต่ก็ต้องยอมรับว่ามันคงไม่ได้เชื่อกันมาเป็นพันปีถ้ามันไม่ได้ผลหรอกอีกอย่างมันก็ไม่ได้มีอะไรเสียหายมากแค่น้ำถ้าคุณกลัวหินสกปรกคุณก็เอาหินไปล้างน้ำก่อนมาทำก็ได้ปกติก็ต้องไปล้างก่อนค่ะหมาเหม่อฉี่ขี้ไม่ได้นะคะมันก็แค่กินน้ำเปล่าเฉยก็ถือว่าคุณให้ลูกกินน้ำแล้วกันอะไรอย่างนี้นะไม่รู้อะน้องนนท์โดนบ่อยเพราะว่าต้องบอกเลยว่าพูดบ่อยด้วยพูดมากไงมันชอบไปกระจ๋าไงแล้วมันเข้าป่าพอมันเข้าป่าไม่รู้ไปโดนอะไรมาบ้างใช่ไหมพอไข้ขึ้นทีจ๋าก็แล้วบ้านอยู่ติดกับทางสำแพร่งไงก็หาง่ายเดินไปหยิบดึกแค่ไหนแม่ก็เดินเอาไฟฉายส่องหาหินต้องบอกว่าทำกันบ่อยนะคะก็ฝากไว้ว่าจริงๆแล้วมันคือเขาเรียกอะไรอะความเชื่ออย่างนึงความตกใจของเด็กใช้คำนี้และช่วงนี้นะมีสิ่งเร้าเยอะนะคะเด็กๆอาจจะแบบตกใจหรือป่วยง่ายก็ใครที่มีลูกเล็กนะคะก็อาจจะสังเกตตรงนี้ไว้เผื่อเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นจริงๆนะคะเผื่อคุณจะได้มีวิธีช่วยได้บ้างอาจจะก่อนถึงมือหมอหรือว่าไปถึงมือหมอแล้วมันไม่หายสิก็เผื่อลองใช้วิธีนี้แต่ต้องบอกงี้อย่าเก็บเผื่อไว้นะเดี๋ยวไม่ต้องใช้เอาหินทางสามแพร่งมาเก็บไว้ก่อนเผื่อไว้ไม่ได้เพราะว่าเขาใช้รัศมีของทางสามแพร่งดังนั้นพอเก็บแล้วไม่เกิน3วันต้องใช้ถ้าไม่ใช้ก็คือหายหมดโอเคค่ะ